คนใช้รถส่วนใหญ่นะครับหน้าฝนไม่ค่อยล้างรถนะครับและพอไม่ค่อยล้างรถรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นมลภาวะครับมากับฝนเยอะบางทีเช่นคราบน้ำฝนคราบน้ำคราบยางไม้คราบฝังแน่นหมดหน้าฝนแล้วล้างรถครับรถไม่สะอาดครับแล้วเราก็โทษร้านคาแคร์ไอ้ทำไมล้างไม่สะอาดบางทีร้านเองไม่ล้างไม่ออกเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ออกนี่แหละครับผลของการไม่ค่อยล้างรถหน้าฝนพอเราอยากจะให้มันกลับมาเงาเหมือนเดิมเนี่ยคุณต้องขัดสีครับพอขัดสีเกิดอะไรขึ้นครับขัดบ่อยๆสีรถบางครับถ้าทำอย่างนี้ทุกปีผมว่าไม่เกิน3ปีครับสีคุณด่างแน่นอนเพราะสีจะบางมันมีวิธีที่จะปกป้องได้ครับเอาแบบเซฟๆตัวนี้นะคือการเคลือบสีครับเคลือบบ่อยๆนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ย2อาทิตย์3อาทิตย์เคลือบทีนึงเดือนนึงเคลือบทีนึงก็ได้ถ้าใช้รถประจำนะครับแต่ถ้ารถไม่ค่อยได้ใช้ 2-3 เดือนเคลือบได้แต่การเคลือบสีนะครับมันก็มีจุดด้อยครับคือพอมันต้องเคลือบบ่อยๆใช่มั้ยครับมันต้องมีเวลาถ้าคนบางคนเนี่ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่างล้างรถเองที่บ้านโอ้โหเสียเวลาครึ่งวันครับแต่ประหยัดครับซื้อน้ำยาเคลือบสีมาขวดนึงหลักร้อยหรือหลักพันโหเคลือบได้เป็นปีครับกว่าน้ำยาจะหมดแต่ถ้าคุณต้องไปเคลือบสีที่ร้านครั้งนึงโดนละ500 600 700ถึงหลักพันกว่าบาทแล้วแต่คุณภาพของร้านแล้วแต่คุณภาพของน้ำยาครับทำบ่อยๆเป็นเบี้ยหัวแตกครับไม่คุ้มระยะยาวยกเว้นทำเอง DIY เองประหยัดแต่ต้องมีเวลาแต่ถ้าคนไม่มีเวลานี่ครับข้างหลังผมเวลาไม่มีออกรถมาใหม่เดี๋ยวช่วงหน้าฝนด้วยเคลือบแก้วเลยครับเคลือบแก้วก็มีหลากหลายราคามีตั้งแต่หลักไม่กี่พันหลักหมื่น 20,000 30,000 ก็แล้วแต่ครับว่าคุณอยากได้เตรียมผิวแบบไหนน้ำยาเกรดไหนอายุการใช้งานกี่ปีเซอร์วิสยังไงนะครับสามารถตอบโจทย์ของคนไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถแต่อยากให้รถดูสวยดูเงาปกป้องมลภาวะจากการใช้งานได้หน้าฝนเงี้ยเคลือบไว้อ่ะไม่ต้องกลัวเลอะเลอะยาครับผมนี่แหละเขาทำออกมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ขี้เกียจหรือไม่ค่อยมีเวลาแต่จ่ายแพงนิดนึงแต่ก็ดีกว่าเคลือบแว็กนะครับเอฟเฟกต์ผลลัพธ์ต่างๆจะคล้ายเคลือบแว็กแต่ทนกว่าอยู่ได้หลายปีแต่เคลือบแก้วเนี่ยเวลาใช้ไปนานๆอ่ะมันก็ความเงาดรอปน้ำที่เด้งๆมันก็ค่อยๆลดได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามลภาวะทับถมเราก็สามารถนำรถมาขัดได้แต่กับการเคลือบแว็กขัดบ่อยๆสีรถบางเคลือบแก้วขัดบนชั้นเคลือบครับเพราะชั้นเคลือบเขาเป็นชั้นเคลือบแข็งขัดบนชั้นเคลือบออกเติมน้ำยากลับไปใหม่สวยเหมือนเดิมสีไม่บางคัดอย่างเงี้ย5ปี10ปีสีก็ไม่ด่างครับแล้วถ้าใครนะครับอยากปกป้องสีรถนะครับถ้ามีเวลาทำเองบ่อยๆนะครับนี่เลยน้ำยาเคลือบสีไฮกอสครับจากพี่โน้ตบ้านคนรักรถนะครับตัวนี้เลยผมโปรดิวเองคุณสมบัติเหมือนงานเคลือบแก้วทุกประการอาศัยลงบ่อยๆนะครับหลังล้างรถก็ลงได้เลยหรือเดือนนึงลงสักครั้งนึงนะคนสูงสุดไม่เกิน3เดือนนะครับหมอคนมีเวลาที่บ้านหลังล้างรถเสร็จก็เคลือบหน่อยนะครับคราบน้ำฝนคราบต่างๆจะไม่ค่อยจับนะครับช่วงหน้าฝนเพราะน้ำไม่เกาะครับแต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเก็บมาเคลือบแก้วกับผมแบบนี้ครับจำตังมาเลยครับมีหลากหลายราคาตามงบประมาณมีเท่าไหร่อยากได้แบบไหนแจ้งมาได้ครับที่ที่โน้ตบ้านคนรักรถตามเบอร์โทรและ LINE ID ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวแนะนำให้ครับและช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ